องศาป้อนลวดนะครับเขาจะป้อนไปองศาเดียวกันกับทั้งสเตนนะครับตรงกันเลยนะครับเพื่อนครับปล่อยทั้งสเตนออกยาวสักนิดนึงนะครับป้อนลวดใบในนะครับอย่าให้ลวดขาดนะครับเพื่อนครับเทคนิคป้อนลวดข้างในนะครับซองเบิ้งข้างในมันนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนครับเห็นบ่นี่นะครับเพื่อนครับลวดนะครับตรงกันกับทั้งสเตนนะครับองศาการป้อนนะครับจะอยู่ตรงกันเลยนะครับเพื่อนครับป้อนข้างในนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับเพื่อนครับจากช่างเชื่อมเกมมาลาดนะครับรุ่นเด็ดไหวเบอร์ 8นะครับทั้งสเตนกับปล่อยเงาสักเล็กหน่อยนะครับถึงบ่เงามากนะครับเอาลวด